วันนี้พามาชมดูคติ X Travel นะครับ2สูบ L Twin เครื่องยนต์ 1,200 cc มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบบวาล์วแปรผันนะครับหนึ่งในรถไม่กี่รุ่นที่1,000 cc แล้วมีวาล์วแปรผันเครื่องยนต์นะครับแรงม้าสูงสุดมาที่156แรงม้าแล้วก็มีแรงบิดที่128.6 นิวตันเมตรทอร์กนะครับเอาว่ามันคือรถใช้คำว่าประเภทของรถครูเซอร์ที่มีความเป็นดูคติมากคำว่าความเป็นดูคติคืออะไรแม่งโคตรแรง ใช้คำว่าเครื่อง L Twin ที่อยู่ในครูเซอร์เป็นอะไรที่ใครเคยขับนี่จะบอกได้เลยว่ารถมันแรงมากๆมาก่อนจะสตาร์ทรถให้ฟังนะครับใครที่มาดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel D Big Bike ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่มาสตาร์ทเลยแล้วกันคันนี้นะครับสังเกตเห็นที่กุญแจไหมมันคือกุญแจ Keyless Go นะครับหรือกุญแจ Smart Key เราพกไว้ในกระเป๋าเดียวแต่นี้ผมวางไว้ที่เบาะนะครับแล้วมาถึงก็กดที่ปุ่มนี้ดูหน้าปัดเรือนใหม่ก็แวบเป็นจอสีแล้วนะครับแล้วก็กดปุ่ม Start ตำแหน่งนี้โอ้โหคันนี้ได้ท่อเทอร์มิด้วยนะครับตรงรุ่น X Travel ท่อจะออกซ้ายขวานะครับมีความคุ้มความหล่อสไตล์รถดูคตินะอยากบอกว่าเป็นรถที่แม่งโคตรแรงมากๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบมันมีระบบวาล์วแปรผันนะคือแค่เครื่องยนต์1,200ในบล็อกเก่าอะผมว่ามันก็แรงแล้วนะแต่พอมันมีวาล์วแปรผันเนี่ยคำว่าวาล์วแปรผันของดูคติทำงานยังไงคล้ายๆกับ Toyota VVTi นะครับที่มันจะมีตัวแคมเนี่ยทั้งไอดีไอเสียมันจะเป็นตัวมีลูกเบี้ยวสไลด์องศาแคมได้นะครับทำให้performance และความประหยัดน้ำมันการเผาไหม้เนี่ยมันจะหมดจดขึ้นแต่ที่สำหรับความที่ผมลองขี่เนี่ยเปิดคันเร่งปื๊ดปกติถ้าเป็นรถที่เป็นระบบองศาฟิกมันจะจบที่ตรงนั้นละแต่อันเนี้ยกำลังเครื่องยนต์ซีเท่าเดิมมันสามารถปื๊ดไปต่อได้อีกด้วยความที่มันเหมือนแบบนึกฟิลไหมอารมณ์แบบเวลามันอั้นแล้วเราต้องต่อเกียร์แต่เราต้องเปลี่ยนเกียร์แต่ตัวนี้มันเหมือนมันมาเรื่อยๆเลยจนมันรอบตัดนะครับด้วยความที่มันมีเรื่องของตัวองศาโอเวอร์แลปที่มันผันผวนไปมามันไม่ได้เป็นองศาฟิกเหมือนในรถดูคติยุคอื่นๆนะครับสังเกตว่าสมัยก่อนเนี่ยดูคติจะเป็นรถที่รอบจะสูงกว่าปกติแต่ปัจจุบันก็ยังเป็นแหละด้วยความที่องศาแคมของรถดูคตินะเขาจะเน้นให้อยู่ในช่วงรอบสูงนะครับสไตล์ว่ากูจะแข่งกูจะแรงในสนามอย่างเดียวแต่พอโอเคสำหรับโจทย์คนใช้งานบนท้องถนนนะโอ้ทำไมรอบเดินเบามันปุ๊บพับจะดับไม่ดับนะครับรู้สึกรอบมันต้องตั้งสูงกว่าปกติหลังๆเขาเลยปรับองศาให้มันลดลงมาให้มันเหมาะกับใช้งานบนท้องถนนได้ดีขึ้นเราจะได้ยินคำว่าเตสเซต้า11องศานะครับในเดเวลตัวก่อนมัลติตัวก่อนรวมถึงเขาเรียกว่ายุค821ยุคปัจจุบันก็จะเป็นอารมณ์นั้นแต่พอในตัวเครื่องวาล์วแปรผันใน DVT เนี่ยทั้ง1,200และ1260นะทั้งไดเวลและมัลติสตาร์ด้ามันจะมีการแปรผันนะครับรอบต่ำใช้องศาแคมนี้เพื่อให้ performance ของรอบต่ำแล้วก็พอรอบสูงปุ๊บปรับองศาแคมเพื่อให้ไปกับรอบสูงนี่แหละคือความเสน่ห์ของวาล์วแปรผันที่มันสุดยอดมากนะในเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่เป็น V4 อยู่ในมัลติสตาร์ด้าคิดว่าน่าจะอยู่ในไดเวลตัวใหม่ด้วยในอนาคตนะครับอันนั้นไม่มีวาล์วแปรผันแล้วก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งแต่ตัวนั้นโคตรแรงเลยผมก็ยังไม่เคยขับแต่ดูจากกราฟดูจากสื่อรีวิวเขาบอกแรงมากแต่คนที่บอกว่าคำว่าวาล์วแปรผันนะไอเสียสะอาดหมดจดนะครับสะอาดกว่ารถองศาปกติเพราะว่ามันเผาไหม้หมดจดมันก็ถือว่าระบบวาล์วแปรผันมันอยู่ในรถยนต์เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะมาดูกันต่อมาคำว่ารถครูเซอร์ขามันจะเหยียดมาด้านหน้าสำหรับถ้าดูจริงๆเนี่ยคนที่เอาว่าเบาะไดเวลจะไม่สูงมากคนที่มีส่วนสูงประมาณ150เซนติเมตร160ขาสบายแต่ปัญหามันมีอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ปกติถ้าเป็นไดเวลปกติพักเท้ามันจะอยู่ตำแหน่งนี้เราก็ทำขาตั้งฉากออกมาแต่พอเป็นครูเซอร์ขามันจะเหยียดไปข้างหน้าตัวนี้สามารถปรับได้3ระดับนะครับถ้าคนที่สูงประมาณไม่เกิน160เนี่ยต้องปรับมาในสุดถ้าปรับไปนอกสุดนี่ขาไม่ถึงอาจจะแตะเบรกไม่ถึงหรือเปลี่ยนเกียร์ไม่ถึงนะครับแต่ก็มันปรับได้3ระดับก็ต้องปรับเข้ามาได้สำหรับคนที่มาซื้อลองขับลองคล่อมดูถ้ารู้สึกขาไม่ถึงจะให้ช่างปรับเข้ามาให้ได้นะครับแล้วก็มาดูที่เฟรมยังคงเป็นเอกลักษณ์ของดูคตินะครับมีเฟรมไว้ยึดเครื่องเข้ากับแผงคอแค่นั้นนอกนั้นทุกอย่างยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมดสวิงอาร์มยึดเข้ากับท้ายเครื่องนะครับซับเฟรมยึดเข้ากับท้ายเครื่องเฟรมยึดเข้ากับหน้าเครื่องด้านนี้นะครับเอาเครื่องเป็นโครงสร้างในการยึดรถให้เป็นรถนะครับและดูความหล่อของ Devil X Devil คืออะไรล้อหลังนะครับซิงเกิลอาร์มไม่พอดูความหนาความอึมของเบอร์ยางนะครับเป็น
มีขนาดใหญ่เงี้ยโอ้คนเราจะขับได้หรอน้ำหนักก็เยอะ200กว่ากิโลกรัมนะครับแต่อยากบอกว่าลองมาขี่แล้วจะรู้ว่า X Devil เป็นรถที่วางบาลานซ์ดีมากใครเคยขับ Devil ตัวเก่าว่าขับง่ายแล้ว X Devil หรือ Devil ตัวใหม่ขับง่ายยิ่งกว่าด้วยความที่มันไม่สูงนะครับแต่บาลานซ์เนี่ยมันเป็นรถที่มีน้ำหนักเยอะแต่ผมว่าบาลานซ์มันดีมากๆเลยอันนี้ไม่ได้อวยนะใครเคยขับผมว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่ารถมันขับไม่ยากนะครับระบบเบรกก็จัดมาให้เต็มนะครับเบมโบอัพไซด์ดาวระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัย Safety ABS Traction Control เอาว่ามีเต็มอยู่แล้วล่ะจัดเต็มนะครับหน้าจอก็เรียบๆง่ายๆหน่อยแต่ก็สไตล์คล้ายๆกับรถสปอร์ตปกติแต่จอมันจะเล็กกว่าเขานิดนึงมาดูที่สวิตช์นะครับสวิตช์จะเท่หน่อยมีไฟด้วยไฟสีแดงๆนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยมันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นรถที่โคตรหล่อเลยนะแต่ผมว่ามันแรงไปสำหรับคำว่าคุยเซอร์คนที่แบบชอบแบบสไตล์คุยเซอร์มันอ่ะ X Devil นี่เป็นอะไรที่มันมากคือมันขับแล้วมันขับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแรงไม่พอช่วงล่างทุกอย่างมันเป็นสไตล์รถสปอร์ตนะครับมันคือเอาง่ายผมว่ามันคือรถสปอร์ตแต่อยู่ในหน้าต่างรถคุยเซอร์แล้วกันถ้าเป็นผู้ใหญ่จ๋าก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันแรงไปหน่อยนะอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นอารมณ์แบบอยากขับคุยเซอร์จุ้ยๆนะครับแต่อยากได้เพอร์ฟอร์แมนซ์ไม่ใช่แรงเดียวช่วงล่างเอาแรงม้าอยู่ด้วยตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่ามันสุดจริงๆแม่โฆษณาชวนเชื่อสุดๆแต่ผมว่าพวกเนี้ยต้องถามคนที่เคยขี่นะครับจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเสียงหล่อๆนะครับเสียงแม่งตับมากแบบผมว่ากล้องมันจับไม่ได้อย่างที่ได้ยินนะครับเป็นอารมณ์ที่แบบรู้เลยนี่คือเสียงของดูคติ L Twin นะครับหล่อและแรงและแพงมากนะมาดูเรื่องราคาหน่อยดีกว่าอันนี้ราคาหน้าร้านนะครับ 599,000 บาทนะครับเลขไมล์ 16,000 โลปี 2017 นะครับเดี๋ยวซื้อจริงมีส่วนลดพิเศษให้อีกมากมายมีโปรโมชั่นอีกนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณและการพามาชมกับดูคติ X Devil นะครับสนใจก็ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายร้านดีเจริญยนต์ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ